ครับเดี๋ยวครับมาเลยเดี๋ยวก่อนเนาะเต็มนะครับลมอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับผมก็พยายามหลบลมนะครับตั้งกล้องต่ำๆนะครับลมแรงมากกบยานแก้คันนะครับผมกับหมายที่มีพวกสวะพวกเศษหญ้าลอยๆประมาณนี้ครับก็คือสามารถลากได้นะครับผมสุดยอดลมครับโอเคครับกบยานแก้คันนะครับผมตีตามช่องตามรูนะครับเนี่ยหมายนี้ก็จะเป็นแบบเป็นรูนะครับปลามันก็จะขึ้นหายใจตรงที่ว่างนะครับผมเราก็พยายามหาตรงที่มันเป็นช่องครับแล้วลองตีดูครับมีตัวครับ2 ไม้รู้เรื่องครับผมกบยางแก้คันนะครับผมตัวนี้เข้าเต็มคอเลยโอเคฝากไว้ด้วยครับสุดยอดมากครับกบยางแก้คัน